ถ้าเราไปกำลังจะไปจิฮาดเนี่ยไปดะวะห์เนี่ยเป็นจิฮาดอันหนึ่งสำคัญมาก ถ้าคุณไม่ไปในวันนี้แสดงว่าคุณแพ้บททดสอบของเราทดสอบให้ลูกคุณป่วยผมก็นึกกลับไปไม่ได้พูดอะไรนะผมนึกกลับไปว่าในช่วงที่สงครามบาดาลเนี่ยท่านอุสมานไม่ได้ออกรบใช่ไหมใช่ป่ะท่านอุสมานไม่ได้ออกรบเพราะอะไรนะอุสมานเป็นอัลฟาเนี่ยไม่ออกรบสงบาดาลภรรยาเขาป่วยไม่ออกรบบาดาลนบีสั่งไม่ให้ไปถามว่าอุสมานจะไปไหมแน่นอนจะไปสิสงครามบาดาลแต่มันมีอะไรให้ไปว่าคุณดูแลภรรยาที่บ้านซะไม่ใช่ภรรยาป่วยแต่ว่าในอัลบาดาล300 กว่าคนนะนบีนับอุสมานเป็นอัลบาดาลด้วยแล้วก็สินทรัพย์สงครามที่ได้จากอัลบาดาลเนี่ยอุสมานได้ส่วนซึ่งทรัพย์สงครามในบาดาลด้วยผมก็นึกว่ามันยังไงนี่อ่านซีเราะห์ไม่หมดอ่านประวัติศาสตร์นบีไม่หมดอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ยไม่ได้เข้ารบสงครามบาดาลแต่ถูกนับว่าเป็นอัลลุลบาดาลแล้วก็ได้รับทรัพย์สงครามของบาดาลด้วยไม่ได้ไปเพราะภรรยาท่านป่วยอันนี้ความเข้าใจเกี่ยวกับซีเราะห์มาได้เดี๋ยวผมไม่ได้ว่าอะไรที่ผมก็ออกเหมือนกันบางครั้งก็อิจฉาแต่จะบอกว่าเวลาคิดในการตีความบางอย่างของซีเราะห์นั้นนี่เป็นเรื่องซีเราะห์ชัดล้วนๆเลยคือตีความบางอย่างของเราไม่ดูทั้งหมดนะครับโอเคปฏิเสธซะที่มันดูดีนะบางอย่างให้มันดูดีบางครั้งเรื่องนิดหน่อยแต่ว่าใส่ความเยอะให้มันดูดีเลยนะก็ไม่ได้นะตัวอย่างถ้าดูดีเกินไปไม่ได้เหมือนกันกลายเป็นผมกลัวมากเลยบางอย่างเนี่ยเวลาเราใส่ซีเราะห์ให้มันดูดีเกินไปเนี่ยมันเลยเถิดเกินไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดในอินเดียเนี่ยพวกอะไรนะศาสนาพราหมณ์เนี่ยกลายเป็นเดวอมันเยอะแยะแล้วก็บินได้เหาะได้กลายเป็นอย่างนั้นมนุษย์สามารถเหาะได้นะได้เปลี่ยนแปลงได้แล้วเปลี่ยนรูปร่างได้จากคนเป็นสัตว์เราไม่รู้อะไรนะมันก็ใส่ให้มันดูดีเกินไปบางครั้งต้องอธิบายตามข้อที่จริงที่ปรากฏนะครับอันแน่นอนที่สุดข้อ 9เนี่ยทุกอย่างเราอย่าลืมว่าซีเราะห์เนี่ยซีเราะห์ท่านนบีเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาซีเราะห์นบีเนี่ยทุกอิริยาบถที่นบีทำล้วนแต่เป็นอย่างทั้งสิ้นเลยสามารถนำมาใช้ได้อยู่ที่เราว่าสามารถแกะได้ไหมตะกี้ตัวอย่างที่ผมเล่าแล้วแกะได้เลยว่านี่คือนบีทำอย่างนี้สงครามบางสงครามนบีอนุญาตให้คนกาเฟรเข้าร่วมได้บางสงครามนบีอนุญาตให้คนกาเฟรเข้าร่วมได้บางสงครามนบีกอนีมาเนี่ยให้แก่คนกาเฟรได้นี่มาสงครามเนี่ยนบีแจกให้กาเฟรไม่มีหลายอย่างนะครับดูแวดล้อมเป็นยังไงสื่อสารต้องรวมนะแล้วก็นี่คืออุลามะได้พูดว่าได้กล่าวเกี่ยวกับการศึกษาซีเราะห์จะต้องเป็นยังไงในกรอบยังไงนิดนึงข้อ 12คือว่าต้องจำแนกให้ดีว่าอันไหนเป็นการกระทำนบีที่เป็นลักษณะเฉพาะนบีอันไหนการทำนบีที่เป็นลักษณะเป็นนุบุวะห์นบีอันไหนที่เป็นการทำนบีที่ลักษณะความเป็นมนุษย์ของนบีและแต่ความเป็นมนุษย์ของนบีป่วยแล้วต้องเป็นซุนนะห์ด้วยต้องป่วยด้วยไม่ใช่เข้าใจไหมนบีหิวนบีกินเนี่ยใช่ไหมอะไรล่ะเราต้องซุนนะห์ด้วยต้องเหมือนว่าอะไรคือไม่อันไหนที่เป็นความเป็นนบีอันไหนความเป็นนุบุวะห์อันไหนความเป็นเฉพาะนบีอันไหนความเป็นมนุษย์ของนบีต้องแยกส่วนบางครั้งบางอย่างก็ซอฮาบะห์เฉพาะซอฮาบะห์ด้วยนะโอเคเรื่องของละครราชินีต่ออันนี้คือของนบีอะไรพวกเรามีอะไรคำถามไหมเกี่ยวกับนบีศาสนบีตัวไหนบ้างที่จะมันยาวแต่ว่าพยายามสรุปให้สั้นๆระเบียบวิธีการศึกษาซีเราะห์นบีอ่านแล้วพวกเรามีคำถามตัวไหนบ้างไหม
อะไรนะซูเราะห์กุรอานด้วยมันจะมีซาริยะห์มีถ้าซูเราะห์ก็ซูเราะห์อัลกุรอานนะซาริยะห์กับอะไรนะซีเราะห์ซาริยะห์ก็คือการสงครามซาริยะห์สงครามที่นบีไม่ได้เข้าร่วมกอซวะเนี่ยสงครามที่นบีเข้าร่วมแต่ซาริยะห์เนี่ยนบีเข้าสงครามที่ไม่ได้เข้าร่วมนบีส่งแม่ทัพไปเรื่องซาริยะห์แต่ในบางครั้งสงครามใหญ่ๆที่ดังๆที่สำคัญอ่ะเขาเรียกกอซวะเหมือนกันบางครั้งนบีไม่ได้ไปแต่ว่าโดยหลักการภาษาคือซาริยะห์ก็คือสงครามที่นบีส่งแม่ทัพไปโดยที่ไม่ได้ออกไปซึ่งก็มีมากสงครามทั้งหมด30 กว่าครั้งเนี่ย38 ครั้งนบีออกประมาณ17 กว่าครั้งแต่ที่นบีนำทัพเองเนี่ยเขาเรียกว่ากอซวะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับเนื่องจากอาจารย์นะครับรับผิดชอบวิชาประวัติศาสตร์อิสลามนะครับผมก็เลยไม่รู้จะถามใครเพราะอาศัยกุญแจอีกแหละครับอีกลูกเมื่อวานลูก1 ดอกนะครับใช้กุญแจไขไปสู่ความรู้ก็คือการถามนะครับอาจารย์ครับผมอยากรู้ว่าการทำเมาลิดนบีนี่นะครับหรือการทำเมาลิดเกิดขึ้นในสมัยไหนครับและปัจจุบันนี้นะครับกำลังจะถูกลบล้างเพราะไม่รู้มาจากไหนครับเสียดายจริงๆครับเมาลิดนบีนี้ผมไปอ่านในกิตับจายออิสลามกุกุสันเมาลิดซอฮับคนแรกก็คืออบูบักรครับนะครับผมรู้จากนั้นนะครับแล้วก็ถูกชาวบ้านกลุ่มหนึ่งครับอ้างว่าเป็นบิดอะห์ไม่รู้บิดอะห์อะไรคำว่าบิดอะห์นะครับมีอยู่5 ประเภท1บิดอะห์ฮาสนะห์บิดอะห์ดอลาละห์บิดอะห์ฮารุสบิดอะห์ฮารามแต่พอถามว่าบิดอะห์แบบไหนไม่รู้ที่มาวันนี้ในฐานะอาจารย์วันนี้โชคดีมากๆครับโชคดีจริงๆครับอัลฮัมดุลิลละห์ที่เราได้เจออาจารย์นะครับเรียกว่าคุณอาเลมนะครับเหมือนว่าเช่นเดียวกันครับคนถามคนตอบคนฟังได้บุญพร้อมกันครับคำถามเมื่อกี้นะครับว่าการทำมอลิดนี่นะครับเกิดขึ้นในยุคไหนสมัยไหนครับและใครเป็นคนแรกทำมอลิดนะครับใครช่วยตอบหน่อยใครช่วยตอบหน่อยที่จริงแล้วคำถามนี้ผมว่าเป็นคำถามที่คือย่อยที่เราก็ถามกันนะระหว่าง2 กลุ่มที่สนับสนุนกับกลุ่มที่ไม่สนับสนุนนะครับถามว่าเราไปดูว่าในคุลาฟาร์รอชิดีนเขาทำกันไหมลองถามบูบักหน่อยเดี๋ยวผมจะเล่าแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับคุลาฟาร์รอชิดีนทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างแล้วก็อาจารย์เราไปอ่านในนั้นดูว่าบูบักทำไหมอุมัรทำไหมอะไรจะเล่าว่าแหล่งข้อมูลเนี่ยเวลาเราจะพูดประวัติศาสตร์เนี่ยว่าใครทำอะไรในอดีตเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าแหล่งข้อมูลสตาร์เข้าใจไหมสิ่งสำคัญที่สุดคือแหล่งข้อมูลได้มาปุ๊บก็ต้องวิพากษ์ต่อว่าแหล่งข้อมูลนี้เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์หรือไม่แหล่งข้อมูลมันจะมี2 ส่วนนั่นคือว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ข้อความเห็นการตีความประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์มีเรื่องสำคัญ2 เรื่องคือ1ก็คือข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อันที่2ก็คือการตีความทางประวัติศาสตร์สิ่งแรกที่จะตีความได้ก่อนว่าตีความก่อนจะตีความได้เนี่ยต่อเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงก่อนว่ามันเป็นข้อเท็จจริงไหมทางประวัติศาสตร์ถ้าข้อเท็จจริงประวัติศาสตร์ยังไม่ปรากฏคุณตีความก็ตีความไม่ได้ถ้าตีความก็ตีความมั่วประการแรกคือต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ก่อนว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงไหมทางประวัติศาสตร์การจะไปสู่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เนี่ยต้องอาศัยแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ถ้าถามอุสตาโนบอกอุสตานี่บอกไม่ใช่เพราะอุสตานั้นไม่ได้เกิดในสมัยนั้นข
ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ต้องดูแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะได้ไม่ได้ลองไปดูก่อนในข้อมูลทางประวัติศาสตร์เราจะรู้ว่ามันเกิดไหมสิ่งนี้กระทำไหมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นในสมัยไหนลองไปดูว่าแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์บอกอะไรบ้างในเรื่องนี้โอเคนะสังอ่ะเดี๋ยวจะเล่าผมจะเข้าในต่อมาคือที่เราสำคัญที่สุดก็คือคุลาฟาอัรรอชิดีนคุลาฟาอัรรอชิดีนเนี่ยคุลาฟาอัรรอชิดีนเนี่ยบางครั้งเราสอนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็ธรรมดานะมันแค่4คุลาฟาเนี่ยถ้าเราสอนแบบธรรมดาก็ธรรมดาแต่พอเราสอนแบบธรรมดานี่แหละทำให้ลูกศิษย์เราบางคนไกลมาด่าซอฮาบะห์เหล่านี้และนักบัญญัติมากขึ้นใช่ไหมพอเราสอนแบบธรรมดานี่แหละเราเล่าเรื่องแบบธรรมดานี่แหละไม่สนใจในเนื้อหาที่เป็นข้อที่จริงทางประวัติศาสตร์มากนักเนี่ยทำให้เวลาคนอื่นมาให้ข้อที่จริงตีความข้อที่จริงประวัติศาสตร์เนี่ยบางครั้งข้อที่จริงเดียวกันแต่ว่าตีความแบบอื่นเนี่ยทำให้ลูกศิษย์เรากลายเป็นผู้ปฏิเสธด่าทอบูบาด่าทอไอชาด่าทออุมัร บิน ค็อฏฏอบซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้อุมาร อุสมานและก็อาลีผมยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเราไม่เขามีข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ยยกตัวอย่างเช่นการที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตเนี่ยมีคนก็ผมจะเล่าว่าข้อเท็จจริงการตีความทางประวัติศาสตร์มี2เรื่องทางประวัติศาสตร์ก็คือข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์หรือไม่อันที่2ต่อมาคือว่าการตีความทางประวัติศาสตร์และของพิสูจน์ข้อเท็จจริงก่อนมันมีข้อเท็จจริงอันเดียวกันบางครั้งตีความต่างกันก็ได้ข้อเท็จจริงเดียวกันแต่บางครั้งตีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเขาต้องการอะไรคนตีความนั้นเขาสังกัดอะไรสังกัดสำนักไหนผมยกตัวอย่างเช่นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นบีเสียชีวิตป๊อบนบีเสียชีวิตที่บ้านของนบีคือที่มัสยิดใช่ไหมบ้านนบีก็ติดมัสยิดเสร็จแล้วก็ระหว่างที่กำลังจัดศพนบีนั่นน่ะซึ่ง